ออกซะลูกแจ๊บไปลิเกเลิกกลับก่อน สีเป็นไรล่ะไม่ใช่เป็นไรเนี่ยไม่ใช่เป็นไรมันเลยอ่ะไปรับขันมารับขันห้านานๆเข้าเป็นขันเก้าไม่พอไอ้ครูเยอะนี่ไปรับมาอีกเป็นขัน99ไอ้เหี้ยเต็มบ้านหมดตอนนี้ทำฮัลโหลอ่ะเริ่มทำพิธีกันแล้วสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีจ๋าใครวะเอ้าจ๋าทำไมเอาพี่เรียกหนูอ่ะพี่ไม่ได้สีเรียกน่ะพี่จะทำพิธีบอกไอ้พี่แล้วกันถ้าพี่มาทำงานอยู่ทำตัวแบบนี้กับพี่ก็จะเลยพี่เรียกพี่ขออยู่ทำงานก่อนบอกใช่ไหมบอกอะไรนะก็ต้องทนแหละพี่อยู่สีน่ารักนะสีอยู่กับพี่น่ารักกันมาทำพี่อย่างเดียวพี่เห็นเดี๋ยวพี่ทำงานเลยหันหลังให้มันก็เข้าข้างหลังสาธุสีจ๋าปล่อยพี่ตลอดเลยเดี๋ยวกลับบ้านพี่จัดให้แล้วให้พี่ทำงานก่อนได้ไหมล่ะพี่เรียกจริงเลยอ่ะพี่รู้ว่าสีอยู่ไม่อยากห่างพี่นี่ขนาดแค่ใบสีกั้นในหนูยังทนไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วพี่เอ้าเป็นงานฉันรักกันเลยจ้ะเข้าใจความรักน้ำจะออกหูแล้วสีวันนี้วันดีบางคนชายพนาเอ้ยใครเสียงดีช่วยโหช่วยอำนวยชัยกระโถนนะฉันไอเอาไอเหรอโอไปสิมันอ้วกเหรอชินกรไงชินกรโอเคมึงจะสูงทำไมคีย์เดิมไม่ต้องสูงมึงเหมือนคนเป็นดันความดันต่ำโหเดียวพอสิสาธุพ่อนาคจ้าก่อนที่เจ้ากำเนิดเกิดมาเป็นกายจะรู้หรือเปล่าพ่อแม่ของเจ้าลำบากสักเพียงใดพ่อเอ๋ยพ่อนาคจ้าหากว่าพ่อนาคน่าจะโตมาได้พ่อแม่ของเจ้าต้องมีการศึกษาเลี้ยงลูกพ่อนาคจ้าแม่เอ๋ยพ่อนาคจ้าจะปวดแล้วอ่ะจะปวดแล้วปล่อยงูฉกแม่เลยเฮี้ยมากกับหัวจะไม่เอาคนน่ะเมียเขานั่งอยู่ข้างๆแล้วข้างหน้าเขาโศกกระโจยปอบเขาไอ้เฮี้ยได้ฉกแม่เลยตกใจเลยกูก็เห็นอะไรดุนๆไม่ได้อยู่เฉยทุกพ่อนาคกูไม่ได้เรียกมึงเป็นคำร้องของกูมึงเข้าใจป่ะรู้แล้วตัดใจความเปิดใบสีแล้วหลังจากนั้นเวียนเทียนจะได้แห่พระนาคไปวัดไปตีเหรอร้องเปิดใบสีร้องเปิดใบสีเอางูก้วงคอเลยไอ้เหี้ยเสียงฟ้าไม่ได้ทาคีมันชอบเสียงมันเลยมันชอบเสียงไม่ได้ใช้คนอิมมาสิฟ้าขึ้นเสียงเป็นเสียงได้เลยถึงคราวได้เลย
ไปสีไปสีเอาไม่ได้หมอเลยครับเดี๋ยวกูเปิดเลยกูเปิดเลยดีกว่า หนูตั้งใจร้องมากเลยนะ แต่กูไม่ตั้งใจฟังแล้ว หนูต่อมาจากกรม กรมปศุสัตว์เลย จ้า อ้าวทุกคนพนมมือเตรียมตัวเปิดใบสีโอ้ต่อไปนี้เพื่องานเสียเวลาเดี๋ยวเจอนี่อีเนี่ยนั่งคุยพวกบ้านเนี่ยรู้มั้ย โอ้โหไอ้เหี้ยห่างนานโอ้โหเจอทีแค่เนี้ย ก็น่า เขาบอกว่าคนรู้จริง ทำไม ใบสีมันต้องมีไข่ลูกยอด ใช่ มีกล้วย นี่ ไอ้ห่าแต่อุตริไม่เอาไข่มาไว้กลาง เสียบข้างบนไม่ทัน ก่อนที่เราจะทำการตักไข่ให้พระนาคกิน ต้องมีการเวียนเทียนรอบใบสี ทิพหาจะลืมนึ เอ้ ก ย ได้ เดี๋ยวเฮียใบสีตาแดงๆว่ะเวียนรอบนี้ได้ไหม เออ ได้ป่ะ มึงจะโต เฮียไม่พูดแต่มันมองว่ะก็ไม่ต้องเวียนนะ นะเวียนเถอะ เวียนเหรอ วิธีอะ รอบที่หนึ่งมาทำท่าดีดุ้งไอ้เหี้ย มึงรู้เนาะ ไอ้ปิดพอละไอ้สีไม่ไหวพอกูได้เด้อเปลี่ยนเทียนอ่ะพนาพนักงานเสียเวลาป่ะกินไข่ยอดใบสีมาอันนั้น ปากข้าปาก อาปากเร็วๆนะเอ็ดบราวเอ้าไปเอาใบสีที่ไหนมากันกินไม่ได้สิอีสีมามึงมากินแทนเดี๋ยวเฮียอาปากหรอไม่กินเหรออ่ะปิดไว้ โอ้โหโตขึ้นมาเอากูนะ ถามไม่ได้อายไหมเปล่ากูถามจริงมึงอายไหมโคตรอายเลยเหรอแล้วมึงเต็มใจทำไหมมีคนบังคับให้ทำใช่ไหมใครบังคับให้มึงทำมึงไม่ต้องพูดมึงมองหน้าอย่างเดียวพอมึงชี้ใครวะใครบังคับให้มึงทำมึงบอกพี่เลยใครวะใครบังคับให้ทำพูดไปพ่อพูดเองไปลูกสบายใจแล้ว300วันมาไม่ทำอะไรเหี้ยโชว์กระเจี๊ยวอย่างเดียว อนาคตแม่เนาะ ไปลูกไปทุกคนลุกขึ้นยืนเตรียมตัวแห่พ่อนาคไปวัดตามกูมาซอยทุกคนนะภูมิใจอยากโอ้โหหล่อถึงแล้ววนโบสถ์ครบ3 รอบแล้วนะสี นะ ให้พนักว่าตามคนสีมาไปสีไป มาเหรอเดี๋ยวว่าตามแม่นะ ท่องนโม3 จบลูก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3 จบ ไม่ไหวจังเอา เป็นนโมพวง อ๋อว่าตามอุกาสะวันทามิพันเต นาสะวันธรรมิทันเต ปลาในสระกัจจปลาในทะเล
ปลาในสระกับปลาในทะเล กับพัง กับพัง สับจนเขียงจะพัง กับจนเจ็บจะพัง สัพพราจานัง พระราชานา สัพพราจาเน่าท่องสิ พระราชาเน่า ทุติยมปี ที่ยัมปี คุกกะปิคุกกะปิ ก็ปี ฮานามิซึนามิ ฮานามิเดนามิ ต้นเหตุทั้งหมดต้องเหตุทั้งหมดเป็นเพราะฉันตดชิมิ สนุกสนานไอ้เหี้ยไม่ได้มีหลักฐาน อ่ะจะเข้าเรื่องแล้วเนี่ย เอาดีๆเนี่ย มโนกรรม พระโลกำสาม 3วจีกรรม กำสี่ 4ผักบุ้ง3กรรม5คณะ3กรรม ไปฉกมันลูกไปฉกมันเดี๋ยวกูเอง 4 ด้วยวจีกรรม เดือวัจีกรรม ด้วยมโนกรรม เดือมโนกรรม กายกรรม กายกรรมที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ไอเสือ ไอ้เสือ ได้เคยล่วงเกิน ได้เคยล่วงเกิน บิดามารดา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ ขอให้เจ้ากรรมนายทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ทำให้แก่ลูกด้วย โอ้โหที่ทำให้แก่ลูกด้วย ขอขมาแม่ในลูกนะ แม่จ๋าฉันได้เข้าโบสถ์แล้ว ทุกอย่างที่ฉันทำไป ไม่ให้อภัยฉันนะ ฉันกราบขอโทษแม่ด้วย โอ้ยเฮียรองเท้าทีเลยอะหมดความนับถือกันแล้วมึงกับกูขอเข้ามาแม่ซะไอ้เสือ จะได้เข้าโบสถ์เป็นที่เรียบร้อย บวชเป็นราชา โอยทำเฮียอะไรที่ผ่านไม่ทำให้ครูเฮียหลวงโอยมาโรยเลยพวกมึงบ้าเปล่า แม่จ๋าสิ่งใดที่เสือเคยล่วงเกินแม่ไว้ด้วยกายก็ดี วาจาก็ดีใจก็ดีลูกเป็นเสือคนนี้ขอให้แม่เอาที่ทำให้แก่ลูกคนนี้เลย โอ้โหสีดำให้มันนะสร้อยนะไป่ะทุกคนจับชายผ้าของไอ้เสือ เพื่อจะบรรพชา และจับพระเหลืององค์ใหม่เข้ามาต่อไปเสือเข้าโบสถ์ ตั้งแต่แรกเลยนะ